เนาะอ้ายเพิ่นพามากินตำส้มเป็นตาแซ่บอยู่อ้ายเป็นตาแสบเป็นตะเพ็ดเป็นตาเผ็ดเจ้ากินเผ็ดได้อีบ่กินเพ็ดได้อยุ่เพ็ดกับปลายได้อยู่ก็บ่หลายเนาะบ่หลายอ้ายเราพามากินตำส้มแซ่บบ่สองสาวเป็นที่ตัวเลยซิมแซ่บก่อนแล้วน้องควรเพิ่นว่าแซ่บก็ไปกินอยู่สวิตเซอร์แลนด์แห่งแซ่บกว่านี้เนาะเป็นแซลนแบบนี้บ่มีดอกบ่มีเนาะว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขากินอาหารแบบไรเด้มีสวิตเซอร์แลนด์นี่เช้าเขาจะกินพวกขนมปังเป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงมันก็จะเป็นธรรมดาคือคืนตรงเย็นก็จะกินพวกเนื้อพวกนั่นโอ้เนื้อแข็งเป็นแบบนั้นโอ้บ่มีเนาะแบบนี้อ่ะเขาไปกินที่ใกล้เลยมันได้กินอาหารที่กันมั้ยแม่โอ้ข้าน้องพรไปอยู่สิอยู่ไรว่าไปกินเนยกินแนวนั้นน่ะพอดีงามสิได้ไหเนาะไปฮอดสวิตพยานอายอยู่อะไรเด้ยังเมื่อกินตำบักหุ่งหวานเฮาแต่ก็ร้านอาหารไทยที่นี่ก็จะมาปรุงเนาะซึ่งว่าเขาจะซื้อไปตำเองนั่นอ๋อมีร้านค้าคันเป็นกุ้งปลาหมึกยังมีเบิดเนาะปลาหมึกนี่ซื้อเองอะไรแม่นะคะต้องซื้อไปตำเองเนาะนี่เราซื้อกันสู้ว่าถ้ามันมีอยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่คือว่าเขาขายจานหนึ่งเท่าไรสั่นนี่การซัมมี่บ่ถึงเนาะแสดงเขาบริเวณของกินคายบ่หรือว่าจะได้ขายอยู่ขายจะเป็นมื้อนี่แหละมื้อเขาไปอ๋อราคาบ่ถึงกันมองว่าถึงเมนเนาะเนาะน้องคนพาสองสาวมากินตำส้มพาสองสาวมากินตำส้มหลังจากนี้สิพาสองสาวไปใส่อีกไปซักยาเนาะไปเข้าห้องหมอบ่สองสาวสบายได้บนบอกว่าเป็นยาเข็มเป็นจะไปว่าคุณยานเข็มยาเห็นหมอแล้วก็ตื่นเต้นเนาะยังไรเลยว่าคุณก็สบายหลายแบบนี้ไปหาหมอเป็นเลยเศร้าสองยานหมอก่อนเนาะสิคอยเองอ่ะอย่าว่าแต่น้องพรคอยเองก็ยังแค่ยาคือกันเนาะยาปลาหั่นเสื่องไว้อยู่โกงค่ะเมตะกี้เมจนออกกระบวยซับหัวยาปลาเราผู้ริบ10แพงค่ะนะประมาณ100มิตรคอยเสื่องไว้อยู่โกงมอนแต่ว่าเป็นคนแค่ยานะฮันเดียวนี่โอเคเป็นไดก็พอกินได้แต่ข้าวยังหน่อยแค่อีดีไปไอ้ดูไอ้ดูไอซีเบิ้งตีเสียบอยู่วะลองซีเบิ้งอาหารอยู่เมืองทาแตงแข้งเซกองเฮาเสียบสันใดไอ้มาแต่สวิตเซอร์แลนด์มาซีมอยู่นี่เนาะคำเด็กเข้าไปกระบือกูคือสิแสบอยู่เนาะสุดยอดมันคือเป็นอะไรคือดีงามเนาะแสบบ่สองสาวแสบเนาะอาหารเพิ่นก็เป็นตะแสบเนาะทุกคนเบิ่งน้ำซุปก็หอมๆนะแสบบ่สองสาวนี่อีสาวหนึ่งห้องไห้เนาะเพิ่นห้องไห้ย้อนว่าเพิ่นญาติผู้ว่าบ่เอาเมื่อนํญาติผู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปลาเนาะอยู่ต่อเลยได้ไหมเห็นบ่เพลงนั้นเขาว่าเป็นดีๆแต่เนาะญาติอ้ายเมื่อปลาเพิ่นก็เลยให้ได้เป็นเขาห้องนอนให้2ชั่วโมงเพิ่นว่าอยากเมื่อสวิตเซอร์แลนด์นั่นเจ้าเอาน้องควรเมื่อน้ำน้องควรจะเอาเมื่อทำการล้างห้องน้ำน้องควรส่วนน้องพรเอาไปขึ้นกกไม้เอาซองซาวเมื่อน้ำเป็นวางขึ้นกกไม้จะเพิ่มบริคลิปจะเพิ่มบริคลิปเป็นขึ้นกกไม้เป็นขึ้นกอไม้เป็นมากเลยอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีอยู่บนต้นไม้ให้เราขึ้นเป็นมาขึ้นกกไม้ต่างกันได้เนาะสุว่าโทรศัพท์เฮานี่เอาไปใส่ญี่ปุ่นก็ได้เนาะเราซื้อแต่เล่าซื้อแต่เขาเตรียมซิมคือกันโอ้เขาก็ใส่ซิมคือกันเนาะใส่ซิมคือกันแม่นดูว่าที่มาที่เขาเตรียมซิม
ส่วนว่ามันเป็นซิมเป็นรักเก่ารักหาคือเล่าวนี่บ่รู้ว่า เพ จะ ราะมันเกิดเป็นซิมของบริษัท ซิมของบริษัท แล้วก็บอกของบริษัทคือ โอ้ แล้วก็บริษัทนี้คือทางบริษัทเข้าไปจะเรียกเราว่าเขาจะคุม โอ้ จะใส่แบบ มันเป็นตามบริษัทเนาะคือว่าเป็นรักหารักเก่าคืออยู่แล้วบ่แม่นเนาะ บ่มีบ่เป็นราคาแล้วเขาจริงเราเขาพูดกันว่ามันเป็นลักษณะใดแต่ว่าญี่ปุ่นมันมันเป็นตามของบริษัทครับ แม่นบ่คืออยู่แล้วนี่สุว่ารักหาเนาะมันก็ขึ้นต้นด้วยเลข5ซั่นนะสุว่ารักเก่าก็ขึ้นต้นด้วยเลข9ซั่นนะสุว่ารัก7ก็ขึ้นต้นด้วยรัก7รัก2ก็เป็นเลข2ขึ้นก่อนซั่นนะเขาห้องว่ารักผู้ทางอันนั้นเขาก็ใส่แนวนั้นคือกันว่าทางเมืองนอก ใช่แม่นคือตามบริษัทมันจะก็คือกัน แต่ว่าต่อไปเขาสามารถเชื่อมเขาเอาแล้วเบอร์ของนั้นเขาจะไปบริษัทใดก็ได้ต่อไป โอ้ แต่ว่าแรกๆเขาจะเอาเบอร์ตามบริษัทที่เขาเปิด เมนเนาะเอาอ้ายกินโดนเลยอ้ายเด้อ โอเค จะหน่อยอ้ายสิบ่ทันสองสาวนี่สองสาวนี่จะยาได้จ้ะถ้าตินว่าข่อยบ่ได้เก่งปานใดนะอาตินบ่เฟสเนาะพอดีงามกินอ้ายกินได้ เขาเปิดกันแล้ว หอมเนาะมาเด้อทุกคนมากินตำส้มนำกันนี่พาไอ้สวิตเซอร์แลนด์มากินตำส้มเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนไทยไปทำงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะเพิ่นก็ประมาณนั้นไอ้กินแต่แซ่บอยู่ดีมาลาวกับม่วนอยู่บ่ไอ้ มวน ม่วนเนาะแปลว่าพวกน้องก็ต้อนรับก็ดีอยู่บ่ล่ะ นี่ก็ สุดยอดเนาะม่วนเนาะ เดี๋ยวมืออื่นหรือว่าพรุ่งนี้สิพาโลวานโลเบิงวานพาโลเบิงกระพมกาแฟมาไอ้ก็เคยว่าสัมผัสหมากกาแฟจากกกแบบว่าเคยเข้าใกล้อยู่กกหมากกาแฟนะเนี่ย แต่ก็เห็นอยู่แต่ว่าโดนแล้วก็เห็น เดี๋ยวเป็น โดนแล้วก็ได้เห็นก็เคยขอไปเบิ่งสวนกาแฟอยู่เด้สมัยก่อนหลายปีผ่านมา โอ้ ก็เคยมาอยู่นี่มันแต่ว่าให้เบิ่งรอบๆก็คือดอกถ้าได้เบิ่งใกล้ๆไหน เมนอะไรเนาะไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งสัมผัสไกลๆเลยเนาะหมากกาแฟจากสวน ปลูกจากธรรมศาสตร์ออร์แกนิกกิน OEC บริหารการโฆษณาสองสาวมีแต่หัว กระซิบกันเที่ยว กระสิบสาวเล่าวกระสิบของมันคือโมปลายพายกระสิบอันนี้โมเมนอันนี้โมเมนโมปลายอันนี้สาวเล่าวกระสิบกันกระสิบเป็นกระสิบเนี่ยกระสิบเบาพื้นเพิ่นว่าเรื่องของสวัสดิ์เป็นเรื่องของเขาเขาว่าโมเมนเบาหยอกซื่อๆเนาะเอาเบาหยอกซื่อๆเนาะอ่ะกินเลยวันนี้เนาะอายเพิ่นพามาย่างตลาดพามาย่างตลาดเลยเนาะ พาสลาวมาซื้อเครื่องอยู่ในตลาดเนาะหลังจากที่เฮามาตะกินสมแล้วก็สิพากันไปซื้อเครื่องเพื่อไปกินอยู่เฮือนน้องพรอีกเนาะเขาไม่ในตลาดท่าเตงเก็บเที่ยงกันเนาะเขามาในตลาดเดียวปุ๊บอายแล้วอย่างสองไว้สองสาวเมื่อกี้นี้ว่าเขาหลับหนาคืออินอายแล้วอย่างไว้เป็นไว้สมมือสำนานพาหนุ่มไทยมาสุนตลาดไปไซเอาโอ้เขาจะไปเอาอันนั้นเนาะแล้วสิพาอายไปซื้อของกินไปผากแม่เฒ่าเนาะไปจะซื้อยังไปผากแม่เฒ่า จะกินอย่างปลา กินปลา กินพันปลาเนาะไปพาอายไป มี ซื้อ สายขายหลักเป็นไร พูดไปทางนั้นมีถ้าพี่ถ้าต้องซื้อข้าวปุ้นก่อนอ่ะ ไม่ใช่ ข้าวปุ้นอยู่ฟูน
นี่แต่ว่าก็ไปซื้อปลาอยู่หั่นวันนี้เขาพา FC ทั้งฝั่งไทยมาหาซื้อเครื่องไปสู่แม่เฒ่าให้กินเนาะแม่เฒ่าป่วยหรอกวะ เปิดไว้แม่เฒ่าแท้ๆเนาะแม่เฒ่ายังป่วยอยู่ แม่เฒ่าป่วยเนาะเพราะแม่เฒ่าเถอะเว้ายังจับอ้ายเพิ่นก็จะมาซื้อปลาเนาะเอาจักโลอ้ายไปตอดแม่เฒ่าเอาจักโล เราจัดได้แล้วเพราะว่าพวกหูกันว่ามันจะมีจะคนหรือมัน เนาะ หลายคนบอก หลายคน หลายคนเติมเพิ่นสิซื้อเลี้ยงแม่เฒ่าเพิ่นเด้ 3-4โต ลูกเคยก็ซื้อเลี้ยงมื้อวานก็ซื้อแล้วเนาะมื้อนี้อีกลูกเคย 5โตนู้นต้องกิน อุ้ยน้ำเต็มอยู่ 3โล6 เอาเลยก็ได้ เดี๋ยว3โล6เนาะโลหนึง60,000กีบ3โล6สิคือเท่าใดทุกคนบัด เดี๋ยวนะ6โล ผู้กบเนาะกบตลาด 3.6พูด60 215กัน215 215อ้ายเพิ่นก็เป็นคนจ่ายเนาะ ถ้าเจ้า ก็บอก มาเดี๋ยวลองจ่ายให้อ้ายบ่เป็นจ่าย น้องเฮาก็มาซื้อกระปุ้นซื้อปลาแล้วจะได้ม่วนบ่ย่างตลาดมื้อนี้ ม้วน ผู้สาวปบหนี้บ่ได้เราจ้า มีวัดแล้ว ผู้สาวหนี้บ่ได้ผู้สาวก็บ่สบายเนาะมาถึกช่วงเพิ่นบ่สบายก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวพี่น้องเฮาก็เมื่อนำกันอีกคือเก่าจังหน่อยอ้ายก็เมื่อเนาะก็โอ้บ่อีดี เมื่อ ดีใจเนาะอ้ายมาดินมาเที่ยวนํ 2บ่ เอา3กิโลเลยเป็นตลาดท่าแตงหาอ้ายสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นมาย่างตลาด ซื้อหมากเงาะมาตอนแม่เฒ่าเนาะ ตัว ซื้อมาตอนแม่เฒ่าบ่ขอให้ แต่ว่าไม่เข่ายังไม่เข่าซ้ำใดที่ แม่เฒ่าป่วย ฮะเข่าป่วย แม่เฒ่าป่วยเจ้าก็ไปหยิบน้องเขาอีกมื้อแรงเขาอยากมีแต่1 โมงกลางคืนมื้อแรงเพื่อเจ้าสิได้มื้อ1 โมงกลางคืนอีกจ้ะม่วนอยู่บ่คืนนี่จ้ะพอเห็นเจ้ายิ้มยังไงยังใส่จะม่วนแฮงขึ้น ม้วนอยู่ที่ม้วน เป็นซื้อหมากเงาะแล้วมาตอนแม่เฒ่ามาตอนแม่เฒ่าตั้งหน้าเพิ่นพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญใส่บาตรเนาะเพิ่นก็ได้ย่อคันร่วมกับผู้สาวอีกก็ดีใจบักยังคักมื้อเดียวเขาเฮ็ดแกงหน่อไม้สุกิน ที่ โอเค